idea. We have to see. We'll soon enough we'll know. And what have you done to prepare your defense for what they're accusing you of? There is nothing much that we have done because we believe in our innocence. We have tendered all the evidences to the Constitutional Court. So there's nothing to be worried about. We have done whatever we could to defend ourselves. So we believe that we're convinced that there is no evidence that could be used against what we have tendered to the court. So. And what drove your party yesterday to vote against the passing of the royal decree? Oh, it's just simple. We believe we just did what we believe is right. So it's as simple as that. ตอนนี้เราพยายาม10 ปากที่นำมาค่ะความมั่นใจขนาดไหนกับการชี้แจงในครั้งนี้การไต่สวนนะคะ ก็มั่นใจเต็มที่นะครับเพราะว่าพวกเราก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจของพวกเรานะครับ ที่10 ปากเนี่ยค่ะจะสามารถชี้แจงโต้ข้อกล่าวหาที่ทางกกตได้แจ้งมา คือจริงๆต้องพูดอย่างนี้นะครับถ้าเราไปดูดีๆเนี่ยไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรสักชิ้นที่มาหักล้างข้อเท็จจริงที่เราพูดไปได้เลยนะครับคนพูดไปต่างๆนานาทั้งหมดแต่ไม่มีใครมีหลักฐานอะไรมาหักล้างข้อเท็จจริงได้จนถึงทุกวันนี้ดังนั้นผมคิดว่าคงต้องดูฝ่ายศาลมากกว่าว่ามีอะไรที่จะมาหักล้างข้อเท็จจริงที่เรานำเสนอขึ้นไปนะครับเอกสารต่างๆพยานที่อยู่การเดินทางของผมอะไรทุกอย่างเนี่ยส่งไปให้หมดแล้วและจนถึงวันนี้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนเรียนประชาชนอีกครั้งนะครับว่ายังไม่มีหลักฐานใดๆมาโต้แย้งสิ่งที่พวกเรายื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญได้อย่างมีน้ำหนักเพียงพอหรืออย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ท่านคะอยากจะขอให้ย้ำข้อโต้แย้งคำกล่าวหาของกกตอีกสักครั้งหนึ่งค่ะที่เราได้ทำตอนยื่นต่อศาลไปอะค่ะ ก็คือจริงๆมันก็มีหลายกรณีนะฮะอย่างเรื่องแรกที่สุดว่าตัวบริษัทเองเป็นสื่อหรือไม่อย่าลืมนะครับผมพูดมาหลายครั้งแล้วว่าตัวบริษัทนี้หยุดดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปแล้วนะครับมันไม่มีโอเปอเรชันมันไม่มีการปฏิบัติการมันไม่มีพนักงานอยู่แล้วดังนั้นเมื่อปิดดำเนินการไปแล้วมันก็จึงไม่เป็นสื่อแล้วดังนั้นถ้าจะพูดถึงความเป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อก็ต้องดูว่าบริษัทมันทำอะไรณวันที่ผมลงสมัครรับเลือกตั้งผมทบทวนความจำให้ทุกท่านฟังจำกรณีคุณภูเบศรเห็นหลอดได้ไหมครับผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่สกลนครที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับเพราะมีผู้ไปยื่นให้กับศาลฎีกาว่าคุณภูเบศรเห็นหลอดถือหุ้นสื่ออยู่ในบริคลสนธิในบริคลสนธิของบริษัทที่คุณภูเบศรถือหุ้นอยู่นะครับมีข้อหนึ่งระบุว่าวัตถุประสงค์ของบริษัทคือการทำหนังสือพิมพ์แต่ข้อเท็จจริงก็คือบริษัทนั้นทำบริษัทรับเหมาก่อสร้างไม่ได้ทำหนังสือพิมพ์แต่ศาลฎีกาบอกว่าไม่เป็นไรดูแค่ตัวบริคลสนธิมีวัตถุประสงค์ก็ถือว่าทำสื่อแล้วนั่นคือศาลฎีกาพอเราเอามาตรฐานนี้ไปยื่นกับสสฝั่งรัฐบาลบ้างถ้าใครจำได้นะครับ30-40 คนของฝั่งรัฐบาลที่เราเอาไปยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญที่นี่เองบอกว่าอะไรครับบอกว่าจะดูแต่ตัวอักษรตัวหนังสือไม่ได้ต้องดูว่าบริษัทนั้นกระทำการกิจการสื่อสารมวลชนหรือหนังสือพิมพ์จริงหรือไม่นี่คือศาลรัฐธรรมนูญพูดกรณีของสสฝ่ายรัฐบาลนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็บอกแบบนี้ดังนั้นถ้าถามว่าข้อโต้แย้งอะไรอย่างแรกก่อนวิรักเป็นสื่อหรือเปล่ารับจ้างผลิตหนังสือให้กับจิ๊บนิตยสารของนกแอร์เป็นสื่อหรือไม่หยุดดำเนินการไปแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับถือว่าเป็นสื่อหรือไม่หยุดดำเนินการไปแล้วดังนั้นผมว่าแค่ข้อนี้ข้อเดียวก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับตกลงตีความข้อนี้ยังไงถ้าคุณตีความข้อนี้คุณตีความข้อนี้ว่าไม่เป็นสื่อทุกอย่างมันจบหมดเลยครับมันไม่ต้องไปพูดอย่างอื่นต่อนี่เป็นข้อเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะคะคุณธนาธรต้องถึงห้องนะดังนั้น50นะคะครับดังนั้นผมก็ยืนยันว่านะครับเราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของเราคนที่เอาเรื่องบอจมาแอบอ้างว่าบอจ5ลงหลังวันที่สมัครสสนะครับผมก็บอกว่ากรณีของคุณดอน ปรมัตถ์วินัยศาลก็ไม่ได้ดูบอจ5นะครับ
กรณีของคุณดอนปรมัตถ์วินัยศาลบอกว่าดูตราสารการโอนหุ้นก็เพียงพอแล้ว ไม่มีใครดูบอจ5ที่เป็นจดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์นะครับดังนั้นด้วยเรื่องต่างๆ ที่กล่าวมาผมและพรรคอนาคตใหม่ของพวกเราก็ยืนยันความบริสุทธิ์ในทุกกรณีที่เราทำไม่มีสิ่งใดแอบแฝงไม่ต้องเตรียมตัวอะไรนะครับเพราะเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะครับ ขอบคุณนะคะการเตรียมตัวของแม่กับภรรยาในการมาไต่สวนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ในการอะไรนะ แม่กับภรรยาค่ะเข้าร่วมกระบวนการมา อ๋อทุกคนก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ เชื่อมั่นนะไม่มีปัญหาครับ จะมีอะไรชี้แจงนอกเหนือจากสำนวนที่เราเปิดเผยออกมาเมื่อวาน ก็ทั้งหมดมีอยู่ในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมีอยู่ในนั้นแล้วครับนะครับอยู่ที่เราเปิดเผยทั้งหมดเมื่อวานนะครับไม่มีอะไรปิดบัง เหตุผลได้ไหมคะว่าที่ออกมาเปิดเผยสำนวนเมื่อวานเป็นคำ ก็คงต้องให้ช่วยสาธารณชนช่วยดูนะครับว่าเราเปิดเผยขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรกันอีกเพราะอธิบายไปเยอะมากแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกฝ่ายที่มุ่งกล่าวหาโจมตีเรานะครับไม่เคยมีใครเอาน้ำหนักเหตุผลอะไรมาหักล้างเอกสารที่เราเสนอได้เลย มีแต่พูดว่าผิดนู่นผิดนี่นะครับแต่พูดถึงเนื้อหาหลักฐานพยานมันไม่มีนะก็คงต้องให้สาธารณชนช่วยกันตรวจสอบนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมขอตัวนะขอบคุณครับทุกท่านครับ เข้าทางนู้นอ่ะ เสร็จแล้วกดปุ่มอะไรพี่ กดแชร์เลยเหรอ จะทำอะไรนะ กดแชร์ยอดโอธนาธร 1.3K แต่ว่ามันเห็นดีไม่ได้ ครับและนี่คือบรรยากาศที่บริเวณศาลรัฐธรรมนูญนะครับในคดีเรื่องหุ้นของคุณธนาธรนะครับวันนี้เป็นการไต่สวนโดยพยานที่จะมาไต่สวนวันนี้มี10ปากด้วยกันนะครับศาลได้ออกนั่งบัลลังก์นะครับนัดไว้ในเวลา 9 นาฬิกานะครับโดยตอนนี้นะครับคุณธนาธรนั้นเดินทางมาถึงแล้วรวมทั้งบรรดาพยานนะครับที่ทยอยเดินทางมาถึงในขณะเดียวกันที่บริเวณด้านในของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะเป็นทางขึ้นไปยังห้องบัลลังก์นะครับห้องพิจารณาคดีก็มีบรรดานะครับกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับมาคอยให้กำลังใจนะครับแล้วก็มีสมาชิกของพรรคนะครับเดินทางมาด้วยในวันนี้นะครับรวมทั้งสื่อมวลชนจำนวนมากครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของคดีนี้นะครับที่ศาลได้ออกนั่งบัลลังก์เพื่อไต่สวนนะครับซึ่งคุณธนาธรให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับว่ามั่นใจในพยานหลักฐานเพราะก่อนหน้านี้คุณธนาธรก็ได้พูดในเรื่องของข้อมูลต่างๆลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับวันนี้เราจะได้ดูว่าในเรื่องของการชี้แจงนะครับว่าพยานทั้ง10ปากนั้นจะชี้แจงในเรื่องของหุ้นบริษัทวิลักษณ์มีเดียอย่างไรนะครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับหลังจากที่คุณธนาธรเดินทางมาถึงที่ศาลรัฐธรรมนูญครับมีทางด้านของต่างประเทศนะครับก็ให้ความสนใจในคดีนี้นะครับถ่ายทูตตรง
เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาไต่สวนแล้วเราจะ Facebook ไลฟ์เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้ชมการไต่สวนคดีพร้อมกันทางแฟนเพจของสำนักข่าวไทยนะครับนี่คือบรรยากาศก่อนการออกนั่งบัลลังก์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ